วัสดีครับก็หลังจากที่เมื่อกี้คลิปเมื่อสักครู่นี้ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้แนะนำส่วนประกอบของตะเกียงเจ้าพายุไปแล้วนะครับทีนี้ในระดับต่อไปนี่ก็จะทำคลิปวิธีการจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับเบื้องต้นนะครับก็ก่อนอื่นก็คงต้องแนะนำสิ่งที่จะต้องใช้ในการจุดตะเกียงเจ้าพายุมีอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยอันนี้นะครับน้ำมันก๊าซอย่างดีนะครับก็ซื้อได้ตามร้านฮาร์ดแวร์ทั่วไปนะครับมีจำหน่ายก็ลองหาดูนะครับหาซื้อได้ง่ายอันดับต่อไปคือแอลกอฮอล์นะครับก็ตัวนี้สำหรับใช้เบื้องต้นนะครับในการเผาแกนหลักนะครับก็ถ้าเป็นสมัยก่อนก็เรียกว่าเผาหัวนั่นเองนะครับเป็นแอลกอฮอล์นะครับผมใช้อยู่ที่70%นะครับแต่จะให้ดีนี่เราควรจะใช้แบบ100%เพื่อที่จะได้การเผาไหม้ให้ความร้อนนี่ก็จะเยอะกว่าอันนี้ก็จะต้องใช้เวลานานหน่อยต่อไปก็คือกลวยเล็กนะครับเป็นกลวยอันนี้ก็คือใช้สำหรับเติมน้ำมันก๊าซลงภายในตัวถังของตัวตะเกียงเองแล้วก็อันสุดท้ายก็คือไฟแช็กนะครับอันนี้ผมก็จะใช้เป็นแบบยาวนะครับก็หลักๆก็จะตามนี้ครับ4 อันนั้นอันดับต่อไปก็เดี๋ยวชมวิธีการจุดตะเกียงเจ้าพายุกันเลยนะครับเอกของเรานะครับก็คือตะเกียงเจ้าพายุตัวนี้เจ้าพายุตัวนี้ก็เป็นยี่ห้ออยู่นะครับ350 แรงก็ตัวนี้ค่อนข้างจะติดยากนิดนึงนะครับเพราะว่าหลังจากที่เราอัดความดันไปแล้วเนี่ยน้ำมันจะไหลออกมาช่วงตรงหัวบางครั้งก็จะเกิดเปลวไฟนะครับถ้าเราเผาหลักไม่ดีแล้วเราเปิดตัวน้ำมันเองมันยังไม่กลายเป็นไอนะครับมันจะลุกเป็นไฟสิ่งสำคัญของการจุดตะเกียงนะครับไม่ว่าลูกนี้หรือลูกไหนก็คือว่าเราจะต้องเผาหลักให้ร้อนให้ดีที่สุดก่อนก็คือให้ร้อนเต็มที่จนมั่นใจว่ามันจะสามารถเปลี่ยนจากตัวน้ำมันซึ่งเป็นของเหลวกลายเป็นไอได้อย่างสมบูรณ์เราถึงค่อยดำเนินการจ่ายเชื้อเพลิงเข้าไปในระบบเข้าไปในตัวไส้นะครับก็ต้องใช้ใจเย็นๆโดยเฉพาะในช่วงที่เราเผาหลักนะครับงั้นเริ่มต้นอันดับแรกคือเติมน้ำมันเข้าไปที่ตัวตะเกียงก่อนก็คือเปิดฝาที่ตัวนี้นะครับที่ได้แนะนำไปแล้วนะครับก็คือตัวมันเองก็จะเป็นตัว pressure gauge ด้วยเป็นตัวสำหรับคอนโทรลเปิดปิดลมด้วยนะครับแล้วก็รวมทั้งเป็นจุดที่สำหรับจ่ายใส่เชื้อเพลิงเข้าไปในถังด้วยจริงๆตัวนี้ผมเติมมาแล้วครับก็เดี๋ยวจะใส่ให้ดูนิดนึงแล้วกันก็เปิดฝาออกก็ใช้กลวยตัวนี้ตัวเล็กตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับแล้วก็เติมน้ำมันเติมเข้าไปเลยนะครับสมมติว่าเติมละอีกก็จะให้ระดับอยู่ที่ประมาณนี้นะครับหรือไม่ก็ปกติที่ผมเติมก็ประมาณครึ่งขวดนะครับก็จุดได้ 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับเก็บและน้ำมันก๊าซนะครับกลวยก็เอาออกก็เสร็จเรียบร้อยสำหรับการเติมเชื้อเพลิงเข้าไปในตัวตะเกียงนะครับโอเคนะครับปกติถ้าเป็นตะเกียงที่จุดง่ายๆเนี่ยตัวนี้เราก็จะปิดตัวนี้เลยนะครับเพราะว่าช่วงที่เราสูบลมเข้าไปเนี่ยเชื้อเพลิงก็จะไม่รั่วออกมาสำหรับตัวนี้นะครับสำหรับตัวนี้เลยเนี่ยเราจะเปิดเอาไว้ก่อนแล้วกันนะครับเปิดเอาไว้ก่อนเพื่อที่รอให้ก็คือเราจะรอให้หลักมันร้อนเต็มที่เสร็จแล้วเราให้อัดลมเข้าไปนะครับเพื่อให้เชื้อเพลิงวิ่งผ่านมาในระบบแล้วก็เป็นไอได้อย่างสมบูรณ์แน่นอนคือมั่นใจว่ามันจะไม่เป็นของเหลวซึ่งมันจะทำให้เกิดไฟไหม้บริเวณนี้นะครับตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดจริงๆเวลาจุดจริงเราไม่จำเป็นต้องเปิดตรงนี้ก็ได้นะครับอันนี้จะเปิดให้ดู
นี้ก็จะมีข้างในนี้ก็จะมีถ้วยสำหรับเติมแอลกอฮอล์เดี๋ยวลองขยับให้ดูไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับก็จะอยู่ตรงนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะเติมแอลกอฮอล์เข้าไปในช่องนี้จะเห็นมันมีรูอยู่เห็นไหมมีล็อกขาไว้นิดนึงจะได้ไม่เกะกะนี่ก็จะเติมแอลกอฮอล์เข้าไปแล้วเข้าไปในถ้วยที่เมื่อกี้ซูมให้ดูสักครู่ก็ใส่ให้เต็มถ้วยเลยก็เผาไปเรื่อยๆจุดเลยนะครับอันนี้ติดแล้วนะครับติดแล้วอันนี้มันเป็นแอลกอฮอล์เราก็เลยจะไม่เห็นเปลวไฟนะครับถ้าเป็นกลางคืนเราก็จะเห็นเป็นเปลวไฟสีฟ้าตอนนี้เราจุดอยู่เป็นตอนกลางวันเนี่ยเราก็จะไม่เห็นเปลวไฟนะครับก็จะลำบากก็ต้องระวังเขาเผาไปนี่แหละคือช่วงสำคัญคือช่วงนี้เลยเดี๋ยวเราจะเผาให้หมดถ้วย1ถ้วยแล้วก็เติมอีกครั้งหนึ่งเป็น2ถ้วยซึ่งเพียงพอสำหรับการเผาหลักให้ร้อนอย่างเต็มที่แล้วก็ปล่อยเชื้อเพลิงเข้าไปได้อย่างสมบูรณ์นะครับตอนนี้เราก็ยังไม่อัดนะครับยังไม่สูบเพราะว่าอันนี้ถ้าเกิดเราสูบเข้าไปเนี่ยถึงแม้ตอนนี้เราจะปิดวาล์วตรงนี้ไปแล้วเนี่ยแต่ว่าตรงนี้มันยังมีระหว่างนอสเซิลเนี่ยตัววาล์วข้างบนใกล้ๆนอสเซิลเรียกว่าเข็มนอสเข็มตรงนู้นเนี่ยมันจะมีเก็บตรงนี้อยู่ช่องว่างให้เราเข้าไปเราลงเข้าไปเพียงเล็กน้อยไม่มากเนี่ยก็จะเป็นน้ำมันพุ่งออกมาที่ตรงหัวนมหนูนี่แหละจะไม่เกิดการลุกไหม้ตรงบริเวณนี้ซึ่งเราไม่ได้ต้องการให้ไหม้ตรงนี้เราต้องการให้มันวิ่งเป็นไอวิ่งผ่านเข้ามาตรงท่อนี้นะครับตรงท่อนี้นะครับเราก็ให้มันมาที่ไส้นะครับตอนนี้ก็รอก่อนนะครับรอให้เผาไหม้ไปก็จะนานนิดนึงเพราะเดี๋ยวเราอาจจะไม่ได้มีการตัดต่อก็สักพักหนึ่งตอนนี้ก็หมดไปประมาณครึ่งถ้วยละปัญหาคือสิ่งสำคัญคือเราต้องมั่นใจว่าไฟมันดับแล้วจริงๆเชื้อเพลิงหมดไปแล้วในรอบแรกนะครับเพราะบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอปัญหาว่าถ้าไฟมันดับอยู่เชื้อเพลิงไม่หมดจริงแล้วไฟยังลุกอยู่เวลาเราใส่แอลกอฮอล์เข้าไปเนี่ยตรงช่วงที่เราบีบเนี่ยตัวแอลกอฮอล์ก็จะออกมาแต่พอเราปล่อยปุ๊บเนี่ยจะดูดอากาศกลับไปทำให้เปลวไฟเนี่ยวิ่งเข้ามาปะทุอยู่ในขวดนี้ด้วยนะครับก็อันตรายเชียวนะครับอันตรายเลยล่ะนะครับสิ่งสำคัญนะครับก็เรื่องของความร้อนนะครับแล้วก็เชื้อเพลิงเองเป็นสิ่งที่ต้องระวังที่สุดสำหรับการจุดตะเกียงอันนี้นะครับช่วงนี้ก็รออยู่ตอนนี้ก็พองไปอีกพอสมควรแล้วจะจบ1ถ้วยแล้วล่ะตำแหน่งตอนนี้ก็คือวาล์วตรงนี้เราจะปิดไว้อยู่นะครับตอนนี้เรายังไม่เปิดนะวาล์วตัวนี้เราจะเปิดก็ต่อเมื่อเรามั่นใจว่าหลักร้อนดีแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปิดนะครับแต่ก่อนเปิดเนี่ยคือเราต้องปั๊มลมเข้าไปก่อนตอนนี้เรายังไม่ปั๊มเพราะว่าถ้าปั๊มเนี่ยมันจะไหลเข้ามานี่เลยไฟจะลุกเลยนะครับปกติถ้าเป็นตะเกียงที่สมบูรณ์กว่านี้เนี่ยนะครับคือเราปิดวาล์วเนี่ยตรงนี้ต่อให้มีแรงดันอยู่ในถังเนี่ยยังไงก็ไม่มีน้ำมันรั่วที่นี่นะครับดังนั้นในเคสเนี้ยคือผมเลือกลูกที่ค่อนข้างจะจุดยากนะครับมันนำเสนอให้พวกเรานะครับงั้นตอนนี้คือเราก็จะยังไม่อัดลมอัดอะไรเข้าไปจุดอย่างเดียวตอนนี้จุดอย่างเดียวเผาหลักอย่างเดียวให้ร้อนที่สุดจนมั่นใจว่าอย่างที่บอกนะครับร้อนจริงๆร้อนจนเพียงพอที่จะทำให้เชื้อเพลิงที่วิ่งผ่านหลักนี้ขึ้นไปเนี่ยข้างในเนี่ยพอวิ่งผ่านหลักปุ๊บพอพ้นมาจะถึงนมหนูพ้นจากนมหนูมาแล้วจะต้องเป็นไออย่างแน่นอนโซ่ดูนี่ก็เห็นนะครับ
เชื้อเพลิงกำลังเผาหลักนี้อยู่นะครับเผาหลักที่อยู่ข้างในนะครับที่อยู่ข้างในนะครับไม่ใช่หลักนี่นะครับที่อยู่ข้างในอยู่ที่อยู่ใกล้ๆไส้นะครับที่เป็นแนวตั้งอยู่นะครับลองชมดูเปลี่ยนมุมนิดนึงตอนนี้เชื้อเพลิงก็ยังไม่หมดยังเห็นเปลวไฟอยู่นิดๆถึงจะดูยากแต่ก็จะยังจะเห็นอยู่นะครับแต่ถ้าเป็นกลางคืนเนี่ยจะเห็นเปลวน้ำมันแอลกอฮอล์เนี่ยแอลกอฮอล์เนี่ยเป็นสีฟ้าเลยเราก็จะเห็นได้ชัดว่ามันหมดหรือยังนะครับก็จะนานนิดนึงเพราะว่าตัวแอลกอฮอล์ตัวนี้ของเราเป็น 70% ด้วยก็ความร้อนก็จะน้อยหน่อยถ้าเราได้แบบเป็น 100% เลยเนี่ยก็ปริมาณความร้อนก็จะเยอะกว่านี้ก็อาจจะไม่ต้องถึง2รอบก็ได้นะครับแต่กรณีนี้มันจำเป็นที่ต้องใช้2รอบอย่างที่บอกไปนะครับก็ลองดูนะครับก็พยายามทำคลิปมาแชร์พวกเราเผื่อมีใครสนใจและได้ประโยชน์จากคลิปนี้ก็เผื่อไว้ผมดูเองด้วยนะครับวันหลังข้างหน้าก็อาจจะได้มาย้อนนิดนึงจะลองคิดว่าเปลวไฟน่าจะหมดแล้วก็จะลองเติมเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวจะจุดรอบ2โอเคก็เดี๋ยวจะลองอัดนะครับตอนนี้ปิดจะลองอัดความดันเข้าไปเล็กน้อยนะครับจะลองดูว่าเชื้อเพลิงจะพุ่งออกมาจากตรงนี้ไหมนะครับถ้าเชื้อเพลิงพุ่งออกมาเดี๋ยวเราก็จะปิดเลยต้องปิดก่อนต้องปิดรูนี่ปิดนะครับปิดก่อนไม่งั้นคือถ้าเราไม่ปิดนี่คือเราสูบลงเข้าไปก็ลมก็ออกหมดเสียแรงเปล่านะครับก็จะเหนื่อยเปล่าแบบตรงนี้นะนี่เราปิดแล้วก็ลองสูบเพิ่มความดันเข้าไปนิดนึงเดี๋ยวถ้าน้ำมันมันออกตรงนี้เราก็จะหยุดก่อนถ้าน้ำมันออกตรงนี้ก็แสดงว่าความร้อนของหลักนี่ยังไม่พอน่าจะพอใช้ได้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวเราจะดูตรงสูบนิดนึงนะครับที่เหมือนมันไม่ค่อยกินสีนี้ถ้าตรงนี้มันไม่ค่อยนั่นก็เราก็ตรงนี้มันนวดหน่อยนะครับอันนี้เรียกว่าหนังสูบนะครับอาจารย์เติมแอลกอฮอล์มันล้างนวดนิดนึงครับให้มันนุ่มนะครับให้มันบางนิดนึงจะได้ให้มันแนบกับกระบอกสูบผมว่าน่าจะได้แล้วนะความร้อนน่าจะได้แล้วเดี๋ยวความดันที่แบบนี้ยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้ปุ๊บใจร้อนไปเดี๋ยวรอก่อนต้องรอก่อนแสดงว่าหลักยังร้อนไม่พอเมื่อกี้เห็นว่ามีเปลวไฟลุกขึ้นมาตรงนี้แสดงว่าหลักยังร้อนไม่พออีกสักครู่นะครับจะลองทีจะลองดูเนาะมาแล้วนะครับแสดงว่าร้อนพอแล้วนี่เราก็เพิ่มความดันเข้าไปนี่ถือว่าจุดติดแล้วนะครับอยากให้สว่างก็ต้องแรงดันเข้าไปเยอะๆโอเค
ที่ตรงนี้ก็จะมีเกจอยู่นะครับอันนี้ถึงจะเป็นตะเกียงเก่าแต่ตรงนี้เกจก็ยังทำงานสมบูรณ์ดีอยู่สำหรับตะเกียงใบนี้นะก็มีปัญหานิดนึงตัวที่ผมบอกไปเรื่องของไอ้ตรงโมเซนที่ลมมันรั่วนิดนึงปรับสุดแล้วมันก็ยังไม่ได้ตอนนี้เราก็เพิ่มลมเข้าไปถือว่าจุดติดแล้วนะครับติดแล้วถือว่าติดเรียบร้อยแล้วนะครับนิดนึงก็ปิดหัวมันจะร้อนนิดนึงนะครับก็ถือว่าเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจุดตะเกียงทีนี้แข่งตัวนี้แข่งนะครับถ้าเราจะปิดก็ใส่ได้นะครับในช่วงเวลากลางคืนอะไรเงี้ยคือเราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้แล้วแต่เรานะครับถ้าใช้ก็คือมันก็จะเป็นตัวกดแสงลงมาด้านล่างนะครับทำให้ความสว่างที่ด้านล่างที่พื้นหรือตามถนนหรือทางเดินที่เราถือตะเกียงไปก็จะสว่างขึ้นนี่ก็เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการจุดตะเกียงเจ้าพายุนะครับลูกนี้ซึ่งถือว่าเป็นลูกที่ยากสมควรหลักๆก็คือยากก็คือสิ่งที่บอกไปนะก็คือต้องใจเย็นตอนช่วงที่เราเผาหลักนะครับต้องเผาให้นานนานพอสมควรเลยนะอย่างที่เมื่อกี้เราคือเติมไป2 รอบนะครับเผาไป2 รอบแล้วก็หลังจากที่เราเผาหลักร้อนแล้วเราถึงค่อย